คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Passion Film นะครับถ้าเพื่อนๆจะทำคอนเทนต์ทำไวรัลหรือทำโฆษณาหรือไปจนถึงทำภาพยนตร์นะครับคิดถึง Passion Film ได้เลยนะครับเขามีอุปกรณ์ถ่ายทำให้เช่าด้วยถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook ของเขาได้เลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับถ้าพูดถึงนาฬิกาแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยในระดับทั่วๆไปนะครับอย่างเราท่านเนี่ยสำหรับคนไทยโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีแบรนด์ที่เราได้ยินจนคุ้นหูอย่างเช่นถ้าเป็นนาฬิกาหรูจากสวิตเซอร์แลนด์ก็คงจะเป็น Rolex Mido Rado หรือถ้าเป็นนาฬิกาจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นก็คงจะเป็น Seiko Citizen Casio เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนที่ผมจะรีวิวในวันนี้ผมว่าชื่อชั้นของเขาคุ้นหูคนไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นแบรนด์ที่มีหลายๆอย่างถูกใจคนไทยนะครับโดยเฉพาะความทนทานความคุ้มค่าคุ้มราคาเอาเข้าจริงแค่ความคุ้มราคาเนี่ยผมว่าพวกเราหลายคนได้ยินแล้วก็ตาลุกวาวและรวมทั้งผมด้วยและนาฬิกาเรือนที่ผมจะรีวิวในวันนี้ก็มีคุณสมบัติทุกอย่างที่ผมพูดมาครบถ้วนเลยด้วยความที่เขามีคุณสมบัติกันน้ำลึก600 เมตรให้เครื่องที่มีความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์ขอบหน้าปัดแบบเซรามิกกระจกซับไฟร์คริสตัลกันรอยขีดข่วนเคลือบสารกันแสงสะท้อนทั้งด้านในและด้านนอกที่สำคัญมีความลงตัวทั้งงานดีไซน์การขัดแต่งงานฟินิชของตัวเรือนและหน้าปัดเรียกได้ว่าแค่จับยกขึ้นมาเนี่ยก็รู้แล้วว่านี่คือนาฬิกาหรูจากฝั่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์และที่สำคัญมีราคาขาย MSRP ตามป้ายเนี่ยอยู่ที่ 61,250 บาทราคาเนี่ยถ้าเทียบกับสเปคแล้วแทบจะหาคู่แข่งไม่ได้เลยซึ่งตรงจุดนี้ผมเคยแปลกใจนะครับว่าทำไมหลายๆประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยคนพูดถึงมิโดน้อยกว่าที่ควรจะเป็นจนมียูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับของฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่ามิโดเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ถูกโอเวอร์ลุกมากที่สุดด้วยความที่มิโดเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเขาโฟกัสไปที่ความคุ้มค่าคุ้มราคาสิ่งที่เขาให้มาเทียบกับราคาที่จ่ายไปเอาง่ายๆถ้าเทียบกับนาฬิกาในกลุ่ม Swatch Group เองเนี่ยยูทูบเบอร์หลายๆคนนี่ถึงกับแปลกใจเลยนะครับว่าทำไม Swatch Group ถึงทำการตลาดมิโดน้อยกว่านาฬิกาในระดับใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากอย่างเช่นทิสโซนะครับทิสโซเนี่ยเขาก็จะมีการเป็นสปอนเซอร์การแข่งขันกีฬาอีเวนต์ใหญ่ๆค่อนข้างเยอะหรืออย่างแฮมิลตันในที่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแต่แฮมิลตันเนี่ยก็ยังมีการทำการตลาดมากกว่ามิโดอย่างชัดเจนนะครับเราจะเห็นได้จากแฮมิลตันเนี่ยจะไปอยู่บนหนังจอยักษ์หลายๆเรื่องเลยในทางกลับกันพอเป็นมิโดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามิโดเนี่ยเป็นสปอนเซอร์แค่รายการแข่งขันกีฬาเล็กๆคือ Red Bull Cliff Diving ซึ่งด้วยขนาดของอีเวนต์จำนวนคนดูจำนวนคนรู้จักมันช่างแตกต่างจากขนาดของอีเวนต์ที่นาฬิกาในกลุ่ม Swatch Group แบรนด์อื่นๆเป็นสปอนเซอร์อยู่อย่างมากพอมาถึงตรงเนี้ยเพื่อนๆก็คงไม่แปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมบางประเทศถึงไม่ค่อยรู้จักมิโดแต่ในทางกลับกันนะครับประเทศไหนที่นิยมมิโดเนี่ยเขาก็จะนิยมมากๆอย่างตลาดเอเชียหรือลาตินอเมริกาเนี่ยเป็นอะไรที่มิโดป๊อปปูล่ามากๆคือถ้าเทียบยอดขายเนี่ยเราก็คงต้องพูดถึงประเทศจีนนะครับที่มิโดขายดีเป็นอย่างมากแต่ถ้าเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับประเทศเม็กซิโกเนี่ยตลาดนาฬิกาหรูในระดับราคา 1,000 เหรียญเนี่ยมิโดเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่แค่เป็นอันดับหนึ่งนะครับเขาครองส่วนแบ่งการตลาด 70-75% ของนาฬิกาหรูในระดับ 1,000 เหรียญซึ่งเพื่อนๆก็คงจะนึกภาพออกนะครับว่าถ้าไปเม็กซิโกเนี่ยมิโดจะเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างขนาดไหนหรือเอาง่ายๆไม่ต้องมองไปไกลนะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มิโดได้รับความนิยมเป็นอย่างมากซึ่งการที่เขาไม่ได้เอางบประมาณไปสนับสนุนอีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยผมว่าเป็นข้อดีนะครับก็ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องบวกต้นทุนตรงนั้นมาในราคาของนาฬิกาซึ่งตรงนี้แหละก็คงเป็นที่มาที่ทำไมมิโดถึงทำนาฬิกาได้คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้และที่สำคัญการที่เขาให้ Product สร้างชื่อให้ตัวสินค้าเองมันทำให้เขาไม่ต้องเสียงบประมาณอะไรเลยแต่ว่าผลที่ได้กลับมาคือถึงไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างแต่ในกลุ่มคนหรือประเทศที่นิยมเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่าในประเทศเหล่านั้นเนี่ยแบรนด์มิโดเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากอยู่แล้วโดยที่เขาแทบไม่ต้องเสียเงินในการโฆษณาเลยโอเคผมเกริ่นนำมาพอสมควรแล้วนะครับเรามาเข้าสเปคกันเลยดีกว่านาฬิการุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Mido Ocean Star 600 Chronometer มี reference number M026.608.11.041.01 มาในขนาดตัวเรือน 43.5 มิลลิเมตรนะครับวัดจริงก็ได้ 43.5 เป๊ะๆมีความหนา 14.6 มิลลิเมตรนะครับวัดจริงได้ 14.4 ถึง 14.5 มีขนาดลักทุลักหรือหูสายถึงหูสายอยู่ที่ 49.8 มิลลิเมตร
มีขนาดลักวิดหรือขนาดของหูสายอยู่ที่22มิลลิเมตรให้ตัวเรือนเป็นแบบ Stainless Steel เกรด 316L นะครับปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดคำว่า 316L เพราะว่านาฬิกาชั้นดีเนี่ยทั่วไปเขาจะให้ Stainless Steel เบอร์ 316L อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าพูดคำว่าเป็น Stainless Steel เนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าใจเป็นที่ตรงกันว่าคือเกรด 316L ให้ขอบเบเซลอินเสิร์ตเป็นแบบเซรามิกกระจกเป็นแซฟไฟร์คริสตัลกันรอยขีดข่วนเคลือบสารกันแสงสะท้อนทั้งด้านในและด้านนอกตรงการเคลือบสารกันแสงสะท้อนของมิโดเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้กระจกของเขาเนี่ยดูใสและเคลียร์มากๆจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือเขาเป็นนาฬิกาดำน้ำลึกในระดับ600เมตรและก็แน่นอนนะครับนาฬิกาในระดับProfessional ที่ดำน้ำลึกขนาดเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มฮีเลียมวาล์วมาด้วยสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าทำไมต้องมีปุ่มฮีเลียมวาล์วผมอธิบายแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มีอาชีพในการทำงานใต้น้ำเนี่ยเขาก็จะมีสเตชันที่อยู่ใต้น้ำใช่ไหมครับในสเตชันหรือสถานีนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการเติมออกซิเจนเจ้าตัวออกซิเจนนั้นที่เติมให้เราหายใจเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่ามีออกซิเจนอย่างเดียวไม่พอเขาต้องเติมก๊าซเชื้อหรือเติมก๊าซฮีเลียมเข้าไปด้วยเพื่อที่ทำให้เราหายใจสะดวกขึ้นปัญหาก็คือเจ้าก๊าซฮีเลียมเนี่ยเขามีอนุภาคเล็กมากๆจนทำให้เขาสามารถแทรกซึมเข้าไปในนาฬิกาที่ถึงแม้จะมีการซีลอย่างดีกันน้ำได้ลึกขนาดเนี้ยแต่ฮีเลียมก็สามารถแทรกซึมเข้าไปได้คราวนี้ปัญหามันอยู่ที่ตอนนี้ครับเวลาเขาขึ้นมาบนบกที่อากาศปกติเนี่ยซึ่งในอากาศปกติจะไม่มีก๊าซฮีเลียมอยู่ขนาดนั้นก็เลยทำให้เจ้าก๊าซฮีเลียมที่เข้าไปอยู่ในนาฬิกาเนี่ยพยายามจะออกมาข้างนอกจนทำให้หลายๆครั้งนะครับเราจะเห็นได้ว่านักดำน้ำพอขึ้นมาบนบกเนี่ยนาฬิกาบางเรือนถึงกับกระจกดีดออกมาเพราะว่าก๊าซฮีเลียมพยายามจะหาทางออกก็เลยทำให้นาฬิกาที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในน้ำลึกเนี่ยจำเป็นจะต้องมีปุ่มกดเพื่อให้ก๊าซฮีเลียมออกมาได้ซึ่งเจ้ารุ่นนี้ก็มีอยู่ด้วยที่ข้างๆปุ่มฮีเลียมวาล์วเนี่ยจะมีการแกะสลักคำว่าฮีเลียมแล้วก็วาล์วไว้นะครับซึ่งครั้งแรกที่ผมเห็นจากรูปผมรู้สึกขัดนิดๆนะครับแต่พอมาเห็นตัวจริงเนี่ยเขาสวยนะด้วยความที่เขาแกะสลักได้เนียบแล้วก็ดูลึกดูสวยงามจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของนาฬิกาด้วยเนี่ยก็คือเขามีงานขัดแต่งงาน finish body เนี่ยที่เนียบมากๆนะครับทั้งด้านบนและด้านข้างตัวเรือนเนี่ยจะเป็นลายปัดด้านแต่จะมีการปัดเงาแบบเบเวอริงไว้นะครับตลอดแนวจากหูสายหนึ่งไปยังอีกหูสายหนึ่งไม่ใช่เฉพาะด้านบนนะครับด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีการปัดเงาแบบเบเวอริงไว้ให้ฝาหลังแบบปิดทึบขันเกลียวนะครับตัวฝาหลังเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของมิโดตั้งไหนแต่ไรมาคือนอกจากเขาจะมีการแกะสลักเป็นรูปปลาดาวและรูปคลื่นสัญลักษณ์ของมิโดโอเชียนสตาร์เนี่ยที่ดูเป็น3มิติมากๆแล้วความคมความเนียบความแม่นยำของล่องสำหรับเปิดฝาหลังรวมถึงลายปัดด้านบนฝาหลังสลับกับการปัดเงาแบบเบเวอริงของขอบฝาหลังเนี่ยทำให้ตัวฝาหลังของเขาเนี่ยดูมีมิติดูสวยงามเอามากๆนะครับและที่สำคัญยิ่งช่วยยกระดับความรู้สึกดูหรูดูแพงให้มากขึ้นอีกเยอะเลยเรือนนี้ให้เครื่องระบบกลไกออโตเมติก Mido Caliber 80 COS SI จริงๆตัวชื่อเนี่ยเขาก็บอกสเปคเกือบทั้งหมดแล้วนะครับก็คือมีพลังงานสำรองได้80ชั่วโมงเป็นเครื่องในระดับ COS Certified หรือว่า Chronometer และที่สำคัญนะครับใช้ Balance Spring เป็นแบบซิลิคอนจะเห็นได้ว่าเขาจัดเต็มจริงๆนะครับในสเปคทั้งตัวบอดี้และตัวเครื่องเอาเป็นว่าสำหรับผมเนี่ยเครื่องในระดับ Chronometer ที่มีซิลิคอน Balance Spring สำรองพลังงานได้80ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้อีกแล้วซึ่งจริงๆเครื่องรุ่นนี้ก็คือเครื่อง Modify ETA 2836ซึ่งแน่นอน ETA 2836เป็นเครื่องยอดนิยมที่ช่างแทบจะทั่วประเทศทำได้อยู่แล้วถูกเอามา modify ให้เดินด้วยความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมงเพื่อเพิ่มพลังงานสำรองเป็น80ชั่วโมงซึ่งการลดความถี่ลงเนี่ยสำหรับหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นการลดสเปคแต่การที่เขาเลือกเครื่องเกรดท็อปที่สุดและที่สำคัญเอาไปผ่านการทดสอบความเที่ยงตรงในระดับโครโนเมเตอร์เนี่ยก็ยิ่งช่วยทำให้เรามั่นใจว่าถึงแม้ความถี่จะลดลงแต่ว่าความเที่ยงตรงของเขาก็ยังเนียบอยู่และตรงนี้ก็ยังช่วยสร้างความแตกต่างให้เครื่องรุ่นนี้ดูโดดเด่นกว่าเครื่องที่ใช้ความถี่ 21,600 ครั้งทั่วไปได้เยอะเลยแถมยังให้บาลานซ์สปริงเป็นแบบซิลิคอนที่กันสนามแม่เหล็กได้ดีกว่าบาลานซ์สปริงแบบทั่วไปพอสมควรมาอีกเนี่ยยิ่งทำให้เจ้าเครื่องรุ่นนี้ดูโดดเด่นมากๆโอเคเราพลิกกลับมาที่ด้านหน้าตัวเรือนนะครับเรือนนี้ใช้การบอกเวลาแบบ3เข็มปกตินะครับมีการเจาะหน้าต่างแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง3นาฬิกาให้เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเป็นแบบบาร์ทอนนะครับส่วนเข็มวินาทีเนี่ยจะเป็นแบบลอลิป๊อปทั้ง3เข็มเนี่ยจะมีการแต้มสารเรืองแสงไว้รวมถึงมาร์กเกอร์หลักชั่วโมงด้วยนะครับให้หลักชั่วโมงเป็นแบบแอปพลายนะครับคือเป็นโลหะนูนขึ้นมางานขัดแต่งหลักชั่วโมงงานขัดแต่งเข็มเนี่ยก็ดีสมกับเป็นมิโดนะครับคือมิโดเนี่ยให้เข็มให้หลักชั่วโมงที่ดูมีมิติมาแต่ไหนแต่ไร
นะครับทุกรุ่นเลยอย่างครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวเนี่ยเจ้า Mido AD1 เนี่ยเรือนนั้นเนี่ยก็ให้เข็มที่มีมิติมากๆนะครับที่ตำแหน่ง6นาฬิกาเนี่ยจะมีโลโก้ Mido เป็นแบบแอปพลายไว้ถัดลงมาจะเป็นคำว่า Automatic สีขาวส่วนที่ตำแหน่ง6นาฬิกาจะมีคำว่า Ocean Star 600เป็นสีขาวและคำว่า Chronometer เป็นสีส้มผมชอบที่เขาใช้สีส้มตรงคำว่า Chronometer ให้รับกับปลายเข็มวินาทีที่เป็นสีส้มซึ่งมันเป็นอะไรที่ลงตัวกับพื้นหน้าปัดสีน้ำเงินมากๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ทำงานด้านศิลปะอยู่แล้วก็คงจะทราบดีว่าสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ยเป็นสีคู่ตรงข้ามกันเพราะฉะนั้น2สีเนี่ยเวลาเขามาอยู่ด้วยกันจะเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆให้พื้นหน้าปัดเป็นแบบปัดเงาสีน้ำเงินนะครับจะมีเอฟเฟกต์ซันเบิร์ดเวลาเขาเล่นกระแสงดูเป็นสีน้ำเงินอ่อนลงมาซึ่งก็จะช่วยทำให้หน้าปัดของเขาเนี่ยดูมีไดนามิกสวยงามดูไม่เบื่อขอบหน้าปัดจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเวลาอยู่ในที่ร่มเนี่ยเขาจะดูสีใกล้เคียงกับหน้าปัดแต่พอออกไปกลางแดดเนี่ยสีน้ำเงินบนขอบเบเซลก็จะดูอมเขียวมากกว่าบนพื้นหน้าปัดซึ่งสำหรับผมก็ดูสวยงามไปอีกแบบให้ขอบหน้าปัดแบบหมุนได้ทิศทางเดียวนะครับตามปกติของนาฬิกาดำน้ำมีความละเอียด60คลิกแต่สิ่งที่แตกต่างและทำให้ผมชอบมากๆก็คือเขาออกแบบขอบหน้าปัดให้เราต้องกดยุบลงไปนิดนึงก่อนนะครับถึงจะหมุนได้ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ถ้าผมเป็นนักดำน้ำเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเพราะว่าโอกาสที่จะมีอะไรไปโดนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันน้อยลงมากๆเรือนนี้ให้เม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับปัดเงามีการตีตามิโดไว้ส่วนคาวกาเนี่ยก็จะมีการปัดเงากัดด้านสลับกันต่อเนื่องกับลายของตัวบอดี้โอเคเราไปถึงสายนะครับตัวสายเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเรือนนี้ให้สายเป็นแบบ3ลิงก์นะครับมีการปัดเงาที่ข้อกลางนะครับส่วนด้านข้างทั้ง2ข้างเนี่ยจะเป็นการปัดด้านแต่จุดที่ผมชอบมากๆก็คือเขามีการปัดขอบเป็นแบบเบลลิงปัดเงานะครับรับกับตัวเรือนไล่ลงมาเลยแล้วงานปัดเงาที่ขอบเบลลิงของเขาเนี่ยมันดูเนียบดูวิบวับซึ่งช่วยยกระดับความหรูหราของนาฬิกาเรือนนี้ได้มากเลยให้ตัวล็อกสายเป็นแบบ Mil Different Class นะครับตัวล็อกสายของเขาก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Mido คือนอกจากเขาให้ตัวล็อกสายเป็นแบบ Double Push Lock แล้วเนี่ยเขายังมีปุ่ม Double Push นะครับสำหรับเลื่อน extension ไว้เวลาเราใส่ชุดดำน้ำหรือว่าต้องการขยายนะเราก็แค่บีบ2ปุ่มเนี่ยแล้วขยายออกได้เลยเป็นอะไรที่ดีมากๆและที่สำคัญนะครับการออกแบบเนี้ยทำให้ตัวล็อกสายของ Mido เนี่ยดูสวยงามโดดเด่นดูเนียบงานฟินิชของตัวล็อกสายก็ดีเยี่ยมนะครับเป็นลายปัดด้าน Engage คำว่า Mido ไว้และที่สำคัญมีการปัดขอบแบบ Beveling รับกับตัวสายซึ่งต่อเนื่องมาจากตัวเรือนรอยต่อระหว่างสายกับตัว extension เนี่ยก็ดูเป็นเส้นตรงดูเนียบช่องว่างของเขาเนี่ยดูเนียบเป๊ะเลยโอเคผมว่าก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับสเปคเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันข้อดีแรกสำหรับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับเดือนนี้ก็คือเขามีราคาขายที่คุ้มมากๆคือไม่แปลกนะครับที่นาฬิกาดำน้ำจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะมีราคาขายอยู่ในระดับ 60,000 บาทแต่นาฬิกาดำน้ำลึกในระดับ600เมตรที่มีความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์ที่สำคัญงานฟินิชตัวเรือนงานฟินิชหน้าปัดได้เนี้ยขนาดเนี้ยผมหาไม่เจออีกแล้วถ้าจะมองขึ้นไปในนาฬิกาที่มีสเปคใกล้เคียงกันก็คือนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์ดำน้ำได้ลึกเนี่ยผมก็จะมองไปที่ Breitling ซึ่งแน่นอน Breitling ก็จะมีราคาระดับแสนกว่าบาทข้อดีข้อที่2ก็คืองานฟินิชตัวเรือนนะครับซึ่งผมชอบตั้งแต่เห็นครั้งแรกนะครับเห็นปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเขาดูมีความหรูหราดูแพงดูเนียบอันนี้รวมถึงงานฟินิชของสายด้วยนะครับจุดเด่นข้อที่3ก็คือขอบหน้าปัดเป็นแบบเซรามิกซึ่งแน่นอนเขาก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าขอบหน้าปัดแบบฟิล์มข้อดีข้อที่4สำหรับผมก็คือกระจกซัฟไฟร์คริสตัลที่มีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนทั้งด้านในและด้านนอกซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยทำให้กระจกเขาดูใสและช่วยให้หน้าปัดของเขาดูโดดเด่นขึ้นมากๆข้อดีข้อที่5ก็คือตัวล็อกสายนะครับผมชอบตัวล็อกสายแบบนี้ของ Mido มากๆนะครับเพราะว่านอกจากเขาจะดูสวยงามแล้วการใช้งานก็ยังสะดวกด้วยโอเคเรามาถึงข้อเสียบ้างนะครับข้อเสียแรกสำหรับผมก็คือเม็ดมะยมนะครับด้วยความที่เม็ดมะยมเนี่ยเขาถูกฝังลึกเข้าไปในคาวกราดและที่สำคัญเป็นเม็ดมะยมเป็นแบบปัดเงานะครับล่องใหญ่ๆนะทำให้เวลาหมุนเนี่ยก็จะลื่นสักนิดนึงโดยเฉพาะผมเป็นคนมือค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับนิ้วค่อนข้างใหญ่เวลาผมหมุนล็อกเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเราล็อกแน่นหรือยังนะหรือว่าเวลาหมุนคลายล็อกเนี่ยก็จะรู้สึกยากกว่าปกตินิดนึงข้อเสียข้อที่2สำหรับผมก็คือตัว Solid N-Link นะครับข้อปัดเงาที่อยู่บน Solid N-Link เนี่ยผมว่าถ้าเขาขึ้นขอบให้ดูมีเหลี่ยมสันดูเนียบกว่านี้ก็น่าจะดีคือตอนนี้เวลาเราดูข้อถัดไปเนี่ยที่เป็นข้อกลางของสายเนี่ยเขาจะดูมีเหลี่ยมสันชัดเจนใช่ไหมครับพอไปถึงข้อที่อยู่บน Solid N-Link เนี่ยถ้ามันเป็นขอบชัดเจนแบบนั้นก็คงจะสวยส่วนข้อถัดไปผมไม่เรียกว่าเป็นข้อเสียแล้วกันนะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าถ้ามันมีก็อาจจะดีก็ได้ก็คือผมมองว่าตัวลายของขอบเบเซลที่มันดูน้อยๆดูใหญ่ๆเนี่ย
มันทำให้ตัวนาฬิกาขาดความรู้สึกที่เรียกได้ว่า fineness detail หรือว่าดีเทลเล็กๆน้อยๆไปแต่ก็ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นข้อเสียทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ต่างได้ด้วยคำพูดเดียวก็คือราคาขนาดนี้จะเอาอะไรอีกเพราะแน่นอนการที่เขาจะทำขอบเบเซลให้มันเนียบกว่านี้การที่ทำ solid ending ให้เนียบกว่านี้มันเพิ่มต้นทุนแน่ๆอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ข้อเสียที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำลายคุณค่าของนาฬิกาเรือนนี้ลงไปเลยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ไม่รู้จะนับเป็นข้อเสียได้หรือเปล่าก็คือเขาเป็นนาฬิกาที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับน้ำหนักรวมสายสำหรับข้อมือ7นิ้วของผมเนี่ยอยู่ที่201 กรัมแต่เอาเข้าจริงนาฬิกาดำน้ำลึกขนาดเนี้ยก็หนักด้วยกันทุกเรือนโอเคเรามาถึงบทสรุปกันนะครับนาฬิกาเรือนเนี่ยผมให้ 9.5 เต็ม 10ซึ่งถือว่าแทบจะสูงที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรีวิวผมมาตลอดเนี่ยจะเห็นว่าผมจะเริ่มมีปัญหาในการให้คะแนนนาฬิกาแล้วนะครับเพราะว่านาฬิกาในรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็จะปรับปรุงข้อดีมาให้ดีกว่านาฬิการุ่นก่อนๆซึ่งก็แน่นอนพอตีเป็นคะแนนเขาก็ย่อมได้คะแนนสูงกว่านาฬิการุ่นก่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมว่าคะแนนที่ผมให้สเกลอาจจะถี่ขึ้นนะครับอย่างเช่น 9.1 9.2 9.3 9.4 9.5 เลยอยากบอกเพื่อนๆให้พอเข้าใจกันไว้ก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ชอบการรีวิวที่มีความตรงไปตรงมาเอามาเล่าให้ฟังในหลายๆแง่มุมฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยทุกการไลค์การ Subscribe หรือคอมเมนต์เนี่ยช่วยพวกเราได้มากๆขณะนี้เป็นเวลา 14:44 นาที 59 วินาทีขอบคุณครับ